เมืองโจซานทางตะวันออกของประเทศจีนขณะที่จีนได้ประกาศยกระดับการเฝ้าระวังพายุในระดับสูงสุดหลังจากที่พายุเคลื่อนตัวเข้าใกล้สามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซีทำให้นครเซี่ยงไฮ้และอีกหลายเมืองประกาศยกเลิกเที่ยวบินและรถไฟโดยสารรวมถึงระงับการให้บริการตามท่าเรือต่างๆเช่นเดียวกับมณฑลเจ้อเจียงเองก็ประกาศคำเตือนสีแดงระวังน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่